สวัสดีครับตอนนี้นะครับรายงานสดจากบ้านเชี่ยแดกจังอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านเชี่ยแดกอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเกิดฝนตกหนักอย่างแรงนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ที่น้ำนะครับผมช่วงนี้ก็เกิดพายุนะครับที่ภาคตะวันตกนะครับตะวันออกครับผมกรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งไว้แล้วนะครับว่าภาคอีสานจะได้รับผลกระทบอย่างเล็กน้อยนะครับผมแต่ตอนนี้ฝนก็ได้เริ่มหายไปแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับขอบคุณครับ